โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีท่านผู้ชมรีเควสหรือคอมเมนต์มานะครับผมว่าลองทำปืนได้ไหมนะครับผมซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมนี่ทำปืนอะไรไม่เป็นเลยนะครับผมตั้งแต่ทำโรบอกมานี่ผมไม่เคยคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับปืนเลยซึ่งก็คือผมทำไม่เป็นนั่นเองแต่ทุกคนอย่าลืมที่ผมบอกว่าถ้าเกิดอะไรที่เราไม่รู้เราก็สามารถศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำมันได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้ไปทำการศึกษาการทำปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในวันนี้ปืนที่ผมจะมาสอนทุกคนทำก็จะเป็นเจ้าปืนพกหรือพิสตอลนั่นเองซึ่งผมคิดว่าปืนพกนั้นมันเป็นปืนที่ง่ายที่สุดแล้วในหมวดหมู่ปืนนะสำหรับผมเพราะมันคงไม่มีอะไรมากเพราะเป็นปืนพกธรรมดานั่นเองโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ซึ่งเราอย่างแรกที่เราต้องทำนะก็จะเป็นการออกแบบเจ้าตัวปืนของเรานั่นเองซึ่งผมก็จะทำการออกแบบโมเดลปืนของเราก่อนนะครับผมซึ่งก็จะทำที่ถือขึ้นมาเป็นส่วนแรกนั่นเองปึ๊บประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นจุดถือของเราก็คือส่วนกริปของปืนนั่นเองผมก็จะทำการตกแต่งให้มันนิดหน่อยนะผมเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดเกินไป โอเค ขอตกแต่งหลักๆก็ออกแบบแค่เจ้าตัวโมเดลปืนนะผมซึ่งเราก็จะไปเน้นที่เจ้าพวกสคริปต์อะไรมากกว่านะผมในส่วนของคลิปนี้ผมจะทำเป็นปืนเหมือนเจ้าพวกลูกโม่แล้วกันนะทุกคนก็จะออกแบบเหมือนคล้ายๆลูกโม่เลยนะก็ทำการทำที่จับแล้วก็เฮ้ยไม่มาโอเคครับโอเคลูกโม่ก็ต้องมีกลมๆแบบนี้ใช่ไหมทุกคนประมาณนี้ปุ๊บ ก็ทำการย่อลงมาไม่ให้มันใหญ่มากนะครับโอเคได้หรือเปล่านะใส่อีกนิดปึ๊บโอเคประมาณนี้แล้วก็ทำการเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งให้มันเป็นเลเยอร์เหมือนปืนนะผมแต่ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะทำให้มันออกมาเหมือนปืนหรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรอยู่ตอนนี้เหมือนปืนฉีดน้ำเลยต้องทำให้มันเป็นปืนให้ได้อ่ายิงทำยิงแปะเอ่อตรงนี้มันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็เอาตรงนี้ขยับมาข้างชุดเอ๊ะ เดี๋ยวผมขอเวลาออกแบบปืนสักครู่นะครับท่านผู้ชมเพราะมันเริ่มจะเหมือนปืนฉีดน้ำเข้าไปเรื่อยๆละโอเคครับท่านผู้ชมก็ผมก็ได้ออกแบบเจ้าตัวปืนของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยซึ่งผมก็ออกแบบให้เป็นเหมือนปืนลูกโม่เนาะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าเอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันครับโอเคก็จะมาอธิบายส่วนที่ผมสร้างขึ้นมากันนะครับผมก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวกระบอกปืนหรือบาเรลนั่นเอง ซึ่งจะเป็นกระบอกปืนผมใช้พาร์ทมาผสมกันให้ผมให้เป็นรูปทรงของกระบอกปืนแล้วก็ทำการยูเนียนรวมพาร์ททั้งหมดให้เป็นยูเนียนเดียวกันส่วนต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยตัวนี้ก่อนนะก็เป็นกริปหรือที่ถือปืนของปืนนั่นเองก็เป็นจุดถือของปืนซึ่งก็เหมือนกันใช้พาร์ทมาต่อกันแล้วก็ยูเนียน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดู p ลิเค e หรือ Copy เจ้าตัวคลิปนี้มาเพื่อใช้เป็นhandle ของ tool นั่นเองซึ่งเมื่อผู้เล่นถือ tool เนี่ยเราจะให้ผู้เล่นมาถือเจ้าตัวนี้แทนนะครับผมไม่ใช่ไปถือเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้า2ตัวเนี่ยมันจะเป็นแค่โมเดลส่วนตัวนี้เป็น handle นั่นเองก็ทำการออกแบบมา3ส่วนประมาณนี้นะครับผมเมื่อทุกคนได้ส่วนบาเรลแล้วก็ส่วนกริปแล้วก็ Copy ส่วนกริปเพื่อมาเป็นที่ถือซะ จากนั้นก็เอามันกลับมาต่อกันเหมือนเดิมนะครับชิปโอเคหลังจากที่เราได้โมเดลของเรามาแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่3 Object นะผมก็ให้ทุกคนทำการเปลี่ยนชื่อโดยจุดแรกก็คือเจ้าตัวของ Barrel ก็จะเปลี่ยนเป็นBarrel นะครับผมต่อไปเจ้าตัวนี้ก็เป็นโอเคตัวละเอ้าอ่าน่าจะตัวนี้นะปึ๊บ
ก็ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นกริปนะผมก็คือเป็นกริปของปืนนั่นเองส่วนเจ้าตัวนี้เป็นแฮนเดิลนั่นเองใช้สำหรับการถือของทูลโอเคน่าจะเท่ากันละต่อไปให้ทุกคนทำการกดไปที่กริปโมเดลกริปนะผมจากนั้นก็ไปที่โมเดลแล้วก็ทำการสร้างเวลขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการเอาเวลไปเชื่อมกับบาร์เรลจากนั้นก็กดไปที่กริปเหมือนเดิมแล้วก็เอาเวลไปเชื่อมกับเจ้าแฮนเดิลนั่นเองปึ๊บเช็คด้วยนะครับว่ามันเชื่อมถูกหรือเปล่าอันนี้เชื่อมกับไม่ได้เป็นชื่อมันนะเนี่ยวิสักครู่นะทุกคนมันน่าจะไปคอนโทรลแซดโอเคเช็คว่ามันเชื่อมกับบาร์เรลแล้วก็อันนี้มันเชื่อมกับเบสพาร์ทเราต้องกดดีๆนะเพราะว่ามันเราก็เปลี่ยนตัวนี้เลยโดยการถ้าเกิดเราไม่อยากไปจิ้มคลิกแบบนี้แล้วเราก็ทำการกดไปที่เจ้า Wheel Constraint ที่เราต้องการเปลี่ยนแล้วก็กดที่พาร์ทหนึ่งจากนั้นก็จะเห็นลูกศรตรงเมาส์มันมีเจ้าบล็อกขึ้นมาแล้วก็ทำการไปกดกับอ็อบเจกต์ที่เราต้องการสลับก็คือ Handle ปุ๊บตอนนี้มันก็เปลี่ยนพาร์ทหนึ่งของWheel Constraint ของเจ้ากลิปเป็น Handle แล้วนั่นเองโอเคก็อย่าลืมว่าทุกคนห้ามทำการ Anchor เจ้าโมเดลทั้ง3รวมถึง Handle โลโก้ให้ทำการปรับ Can Cry ด้วยนะผมเราจะปรับ Can Cry เฉพาะเจ้า Barrel กับเจ้า Grip เรา Can Cry ให้หมดนะผมปึ๊บก็คือทำการ Can Cry ให้หมดแล้วก็ห้าม Anchor นั่นเองต่อมาให้ทุกคนทำการรวมกลุ่มของเจ้า Barrel กับ Grip โดย Ctrl G เพื่อสร้างโมเดลขึ้นมาแค่เฉพาะเจ้า Barrel กับ Grip ที่เป็นโมเดลนะผมเจ้า Handle ไม่ต้องจากนั้นไปที่ Workspace ทำการเพิ่มทูลขึ้นมาจากนั้นก็ให้ทุกคนย้ายเจ้าโมเดลแล้วก็ Handle เข้าไปในทูลนะครับผมปึ๊บแล้วก็อย่าลืมก่อนที่เราจะใช้ทูลเนี่ยเราควรจะมาปรับการถือโดยใช้ปลั๊กอินทูล Clip Editor ก่อนนะครับผมเห็นไหมเมื่อถ้าเราไม่ปรับเนี่ยตอนถือมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยยิงทีก็เข้าตัวเองก็ให้ทุกคนทำการปรับปืนก่อนนะครับผมเพื่อว่าองศาในการถือเนี่ยมันจะถูกต้องไม่งั้นคุณก็จะยิงใส่ตัวเองนั่นเองก็ทำการปรับไปหมุนชึบจัดองศาให้มันพอดีนะฮะก็หมุนดูฝั่งด้านซ้ายของ GUI ได้นะผมอยากให้มันถืออยู่ในตำแหน่งไหนก็จัดได้เลยจะให้มันโผล่ขึ้นแบบนี้หน่อยนะชึบเอาลงชึบยังขัดใจนิดๆฮะโอเคประมาณนี้ก็ได้แล้วก็กดคลิกออกไปแล้วก็เราก็ย้ายเจ้าตัวทูลจาก Workspace ไปใส่ในเจ้าตัว Starter Pack ของผู้เล่นนั่นเองเพื่อที่ว่าผู้เล่นเข้ามาในเกมก็จะทำการเพิ่มเจ้าทูลนี้เข้ามาในตัวของผู้เล่นโอเคตอนนี้เมื่อเราถือปืนของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคก็เสร็จสิ้นแล้วในการสร้างทูลปืนนะผมแล้วก็ทำการย้ายมันกลับมาใน Workspace เหมือนเดิมนะผมโอเคผมลืมอะไรไปอย่างนะครับผมลืมปรับพื้นผิว Material ให้มันผมจะเป็น Metal แล้วกันดูดีขึ้นมาเยอะเลยโอเคครับมาส่วนของสคริปต์กันเลยเราก็จะทำการเพิ่มสคริปต์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เข้าไปในทูลจากนั้นเพิ่ม local script เข้าไปประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมเพิ่มเจ้าตัวของremote event เพราะว่าเราจะมีการยิงค่าจากฝั่ง client ไปให้เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งยังไงอนาคตทุนก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วพวกรีโมทอะไรแบบนี้ทุกคนก็คงไม่อยากอันนี้หรอกไม่อยากแบบนั่นแหละ โอเคเมื่อเรามี3 Object นี้แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดเลยก็คือเจ้าโมดูลที่ผมจะมานำเสนอในการทำปืนในคลิปนี้ก็คือเป็นเจ้าโมดูลที่ชื่อว่า Fast Cash Redux นั่นเองซึ่งผมได้ไป
ค้นคว้าศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับเจ้าโมดูลนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็อาจจะไม่100%แต่ก็จะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือเจ้าตัวโมดูล Fast Cast Redux เนี่ยเป็นโมดูลที่มีคนเขียนขึ้นมานะครับผมเพื่อใช้จัดการกับการสร้างปืนใน Roblox Studio นั่นเองซึ่งเจ้าโมดูลเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มหรือควบคุมเกี่ยวกับฟิสิกส์ของกระสุนปืนที่ยิงออกไปแล้วก็สามารถคำนวณออกแบบวิธีกระสุนที่เราต้องการรวมไปถึงความเร็วของกระสุนแล้วก็รูปแบบของกระสุนนะครับผมโดยโมดูลนี้จะใช้ระบบของRaycast หรือ Raycasting นั่นเองซึ่งเมื่อเรายิงกระสุนออกมาก็จะมีเส้นให้เราเห็นถึงวิธีกระสุนตั้งแต่จุดเริ่มยิงจนถึงจุดที่กระสุนนั้นสัมผัสกับวัตถุต่างๆนั่นเองซึ่งถ้าทุกคนใช้เป็นแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจกับเจ้าโมดูลเนี่ยทุกคนก็สามารถไปออกแบบการทำปืนได้หลายชนิดเลยนะครับผมมั่นใจเลยทีเดียวว่าถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ยสามารถทำปืนได้มากกว่าปืนพกแน่นอนแต่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาพยายามสอนให้ทุกคนเข้าใจไม่มากก็น้อยนะถ้าเกิดใครเนี่ยไม่เข้าใจเจ้าโมดูล Fast Cast Redux เนี่ยผมก็ได้ทำสไลด์ของแคนวาเกี่ยวกับเจ้า Fast Cast Redux ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่เข้าใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามข้างล่างคลิป description ได้เลยโอเคมากันต่อเมื่อเราเพิ่มเจ้าตัวโมดูล Fast Cast Redux เข้าไปในทูลของเราแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้คือให้มาที่ handle นะผมแล้วก็ทำการกดบวกทำการเพิ่ม attachment ขึ้นมาแล้วก็ลาก attachment นี้ไปยังปลายกระบอกปืนของทุกคนนั่นเองก็คือจุดนี้เราจะเป็นจุดไฟ point ผมให้เมื่อมีการยิงกระสุนก็จะออกมาจากจุดตรงนี้ไปยังเป้าหมายที่เรายิงนั่นเองก็คือเป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นของกระสุนหรือของเส้น Raycast นั่นเองครับโดยเปลี่ยนชื่อมันซะว่าเป็น file point นะครับผมโอเคเช็คดูก่อนอย่าให้สีเขียวมันจมไปกับเจ้าพวกพานะครับผมแต่ถึงจมก็ไม่เป็นไรเพราะเราแคนคอไลน์ไปที่เรียบร้อยแล้ว don't worry อันนี้โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมต่อมาให้ทุกคนไปตั้งชื่อให้กับ Object ทุกอย่างโดยที่ตั้งชื่อให้กับสคริปต์ว่า Server เพราะว่าสคริปต์นี้ทำงานในฝั่ง Server ส่วน Local Script แน่นอนก็ต้องเป็น Client ใช่ CINT โอเคเจ้าตัว Remote Event ก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น File Event เพราะว่าจะเป็นเจ้า Remote ที่ใช้ในการยิงปืนออกไปนั่นเองซึ่งผมต้องบอกกันว่ารูปแบบการยิงก็จะเป็นการคลิกเมาส์เหมือนเดิมนะผมก็เป็นการคลิกเพื่อเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะยิงไปนั่นเองเจ้าตัวปืนก็จะทำการประมวลผลลบฟิสิกส์อะไรต่างๆแล้วก็ยิงกระสุนออกไปนั่นเองมาเข้าเรื่องในส่วนของ Client ก่อนนะผมฝั่งของClient นั่นเองก็ทำการประกาศถึง Player อย่างแรกเลยนะผมประกาศถึง Player โดย local player ก็เท่ากับ game get service player ก็คือ get service player เนี่ยก็จะเป็นการget service ตรงนี้ผมก็คือ player ก็อยู่ในนี้นั่นเองเป็นการ get player ตรงนี้มาจากนั้นก็ทำการค้นหาต่อโดยเหมือนเดิมใช้เจ้าตัว local player ก็คือplayer ที่กำลังรันสคริปต์ตัวนี้อยู่ก็คือ player ที่เป็นเจ้าของสคริปต์ก็สคริปต์พวกนี้ก็จะเป็นของใครของมันนั่นเองใช่ประมาณนั้นก็ต่อไปให้ทำการrepeat นะผม repeat wait until player and player dot character ก็เหมือนเดิมเป็นการให้วนซ้ำจนกว่าจะเจอ player หรือ player dot character ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้เล่นไม่โหลดนั่นเองก็คือรอให้เจอผู้เล่นแล้วก็ character ของผู้เล่นหรือผู้เล่นโหลดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยถึงจะทำเงื่อนไขข้างล่างนั่นเองต่อมาแล้วก็จะมาประกาศถึงเจ้าตัว tool นั่นเองก็คือ tool ของเราก็คือเจ้า tool ในหน้าที่นี้เราจะประกาศเป็นว่า script.parent เพราะว่า tool นั้นเป็น parent ของเจ้าพวก script พวกนี้เราก็เขียนไปแค่นี้เลยเมื่อมี tool แล้วต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวของremote นะผมซึ่งก็จะตั้งชื่อมันว่า
ไฟล์ event นั่นเองเท่ากับ tool dot ไฟล์ event ที่เราตั้งชื่อมานะครับโอเคจากนั้นให้ทุกคนทำการเรียกservice ของเมาส์นั่นเองเพราะว่าเราใช้เมาส์ในการยิงเราก็ต้องรับค่าเมาส์มาจากผู้เล่นเมาส์เท่ากับplayer นะผม dot เป็น get mouse นั่นเองก็คือทำการ get mouse รับค่าของเมาส์ของผู้เล่นของ client นั่นเองต่อมาเราก็จะทำฟังก์ชันในการยิงค่าเมาส์ไปให้ฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับผมโดยผมจะสร้างเป็นฟังก์ชันแล้วกันเนาะก็ local function เป็น active tool ก็คือจะฟังก์ชันนี้ผมจะใช้ตอนที่เราทำการ active หรือคลิกใช้งานตัวของ tool นั่นเองก็จะทำการยิงค่าเมาส์ไปในนี้นะผมซึ่งแน่นอนว่าเวลาคลิกเนี่ยผมก็ต้องการเจ้าตัว debounce เพื่อมากำหนดการทำงานนั่นเองนะครับผมโอเคครับเราก็จะมาทำในส่วนของเจ้าฟังก์ชันกันเลยนะผมโดยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เหมือนเดิมก็เป็นเจ้าdebounce นั่นเองdebounce เท่ากับ false นะผมจากนั้นมาในเงื่อนไขแล้วก็เช็คกันเลยนะครับว่า if not debounce then เช็คก่อนเลยว่า debounce เท่ากับ false หรือเปล่าถ้าเกิด debounce ไม่กับ false นั่นเองเราก็คือเราก็จะเช็คก่อนเลยว่าเจ้าตัว debounce น่ะมีค่าเท่ากับ false หรือเปล่าจากนั้นเมื่อมันมีค่าเท่ากับ false ก็ให้ทำในเงื่อนไขได้เลยนะผมโดยที่เราจะให้ทำการยิงค่าไปนั่นเองก็จะทำการประกาศค่าของเมาส์ก็เป็น mouse position เท่ากับเป็นเมาส์ที่เราประกาศเป็นเซอร์วิสข้างบนไปนะผมแล้วก็ hit position ก็คือตัวแปรนี้จะเก็บ mouse hit position ก็คืออะไรก็คือเมื่อเวลาผู้เล่นเนี่ยแล้วเราทำการคลิกไปยังตำแหน่งต่างๆภายใน workspace เนี่ยมันก็คือการคลิกหรือการ hit นั่นเองซึ่งเมื่อคลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเก็บ position ตำแหน่งที่เมาส์ถูกคลิกนั่นเองซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่เราจะยิงปืนไปยังจุดนั้นนั่นเองสมมติเราอยากยิงไปจุดนั้นปุ๊บมันก็จะเก็บค่าตำแหน่งของจุดที่เราคลิกไปอยู่ในเจ้าตัวแปรนี้แล้วก็จะส่งค่าเมาส์นั้นไปในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองก็ทำการเรียกถึงเจ้ารีโมทไฟล์ event ก็ทำการไฟล์ไปยังเซิร์ฟเวอร์ก็คือสคริปต์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นั่นเองสิ่งที่จะยิงไปก็คือเจ้าเมาส์โอเคจากนั้นก็ให้ tag wait สักมา1แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ทำการคืนค่า debounce เท่ากับ false เพื่อสามารถทำงานได้อีกครั้งนั่นเองโอเคแค่นี้ก็จะเป็นการยิงค่าเมาส์ตำแหน่งของเมาส์แล้วนะผมแล้วก็ประกาศถึง tool active ก็ให้ทำการtool active connect ก็เป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้นะผมก็เอามาใส่ตรงนี้เงื่อนไขตัวนี้ก็จะทำงานเมื่อ tool นั้นมีการ active หรือการกดใช้ก็จะทำการ connect กับฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองก็คือยิงค่าเมาส์ไปโอเคในส่วนของclient ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาต่อไปในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะผมในส่วนนี้จะเป็นส่วนหลักที่เยอะมากๆเลยแต่มันไม่ยากเลยทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจซึ่งผมก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจให้ได้นะครับมาส่วนแรกที่เราจะประกาศก็เป็นเซอร์วิสนั่นเองผมก็จะประกาศถึงเจ้าreplicated storage นั่นเองเท่ากับ game get ก็เพราะว่าผมก็จะมีการเรียกใช้เจ้าหนึ่ง duplicate ทีหลังด้วยเช่นพวกเสียง particle แต่เราจะเอายิงให้ได้ก่อนนะโอเคต่อมาก็ประกาศถึง tool เป็น tool object ก็คือวัตถุที่เกี่ยวกับใน tool นั่นเองก็จะมีตัว tool หรือตัวปืนนั่นเอง script.parent แล้วก็เป็นเจ้าตัวไฟล์ point ก่อนนะผมไม่ใช่ไฟล์ event ไฟล์ point ก็คือจุดที่เราต้องการให้กระสุนปืนมันเริ่มต้นตรงนี้นั่นเองก็คือ attachment ตรงนี้นะผมก็คือไฟล์ point แล้วก็ประกาศถึงมันว่าเท่ากับ tool handle file point โอเคต่อไปก็เป็นเจ้าไฟล์ event นะผมก็เป็นเจ้า remote
event นั่นเองก็เท่ากับ tool dot เป็นไฟล์ event จากนั้นก็อย่าลืมทำการเช็คด้วยนะผม if not tool ก็ให้ไม่ใช่not file point แล้วก็ or not file event gen แล้วก็ทำการแจ้งเตือนมาซะว่าไม่พบ object เกี่ยวกับเจ้า tool นั่นเองเราก็ให้ทำการ return n ออกไปโอเค if not tool ปึ๊บครบ3ตัวแล้วนะครับต่อมาสิ่งที่เราจะประกาศก็จะเป็นเจ้าโมดูลเลยนะผมเจ้าโมดูลสคริปต์ขอเช็คไปนะทุกคนว่าครบหรือเปล่าโอเคแล้วก็ประกาศถึงเจ้าโมดูลเราจะใช้เก็บเจ้าโมดูลไว้ในตัวแปรที่มีชื่อว่า fastcast เท่ากับdeclare tool dot module มันชื่ออะไรวะมันชื่อ fastcast ก็คือตำแหน่งของโมดูลสคริปต์นั่นเองซึ่งเราสร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า fastcast แล้วก็ทำการ require เพื่อเรียกใช้เจ้าตัวโมดูลนั่นเองซึ่ง require เนี่ยจะเป็นการเรียกใช้สคริปต์หรือโมดูลอะไรต่างๆก็ได้ผมไม่ว่าจะเป็นเราก็สามารถเรียกใช้เจ้าตัวสคริปต์ client ได้เหมือนกันนะผมซึ่งเมื่อเราทำการ require แล้วก็หาสิ่งที่เราต้องการที่จะเรียกใช้เช่นเป็นโมดูลหรือสคริปต์แต่ในหน้าที่นี้เราใช้โมดูลเจ้า fastcast redux นั่นเองซึ่งเมื่อมันเจอเจ้าโมดูลเนี่ยมันก็จะทำการเก็บตัวแปรหรือฟังก์ชันการทำงานมาไว้ที่ตัวของ fastcast นั่นเองซึ่งก็คือเราสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันตัวแปรต่างๆจากเจ้าโมดูลนี้ทั้งหมดเลยนะผมภายในสคริปต์นี้นั่นเองโดยไม่ต้องไปทำอะไรมากมายก็แค่ทำการ require เรียกใช้นั่นเองซึ่งเราก็จะสามารถเข้าถึงการทำงานต่างๆของเจ้าโมดูลนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมภายในสคริปต์นี้นั่นเองก็จะเป็นการเรียกสคริปต์เพื่อมาใช้ในสคริปต์ของเรานั่นเองเรียกใช้โมดูลโอเคมาในเมื่อเราทำการเรียกใช้เจ้าตัวของโมดูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนต่อไปที่เราจะทำก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ให้กับเจ้ากระสุนนะผมก็จะเป็นbullet folder ถ้าคำไหนผมเขียนผิดไปผมต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่าผมอยู่ไกลจากจอมากนะผมไม่ค่อยเห็นนะโอเค bullet folder คืออะไรก็คือเราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใน workspace นะผมก็ให้ทุกคนเพิ่มโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์พร้อมกับตั้งชื่อให้ก่อนว่า bullet folder ก็คือเจ้า bullet folder เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่ใช้สำหรับเก็บกระสุนนะผมที่เรายิงออกมาจากเจ้าตัวปืนของเราเมื่อยิงออกมากระสุนปืนก็จะอยู่ใน workspace ถ้าเกิดเราไม่มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ให้เป็นระเบียบนะผมเมื่อเรายิงออกมาเยอะก็อาจจะทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบใน workspace หรืออาจจะเกิดการแหลกขึ้นก็เป็นไปได้นะผมแต่ถ้าเกิดมันมีเยอะสักพันสักกี่ร้อยลูกเนี่ยผมว่าก็แหลกแล้วนะก็สร้างโฟลเดอร์เพื่อมาจัดการกับเจ้าพวกกระสุนนั่นเองโอเคก็ทำการ local เป็น bullet folder ต่อไปนะผมก็เท่ากับ workspace ก็ Fairchild เป็นเจ้า bullet folder แล้วก็เขียนต่อไปว่าinstance.new เป็นประเภท folder สร้างไปยังเจ้า workspace แล้วก็เปลี่ยนชื่อbullet name เท่ากับเจ้า bullet folder ตรงนี้โอเคในตัวแปรนี้ก็สร้างมาเพื่อป้องกันนะผมในกรณีที่มันไม่เจอเจ้า bullet folder ก็คือกำหนดตัวแปร bullet folder เท่ากับ workspace แล้วก็ทำการค้นหาเจ้าโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า bullet folder นี้ถ้าเกิดมันไม่เจอมันก็จะมาหรือก็คือตรงนี้ไม่เจอก็จะทำการหรือให้ทำการ instance.new สร้าง object ใหม่ขึ้นมาเป็นประเภทโฟลเดอร์ก็คือทำการสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน workspace จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อให้มันเป็น bullet folder ก็เป็นเหมือนเดิมเลยก็คือถ้าเกิดมันไม่มีเจ้าโฟลเดอร์เนี่ยมันก็จะทำการสร้างขึ้นมานั่นเองแต่ในกรณีเนี่ยเราก็สร้างเข้าไปก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องรอให้มันสร้างเองนะครับเราก็สร้างเข้าไปเลยก็ใช้เพื่อป้องกันโอเคเมื่อเรามีโฟลเดอร์ไว้สำหรับเก็บเจ้าตัวของกระสุน bullet แล้วเนี่ยเราก็มาในส่วนของbullet term
template ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการออกแบบเทมเพลตให้กับเจ้า bullet นะผมก็ตั้งชื่อตัวแปรไปว่า bullet template ก็คือเป็นตัวแปรไว้สำหรับเก็บกระสุนออกแบบโมเดลของกระสุนนั่นเอง ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็จะมาออกแบบหน้าตากระสุนนะว่าอยากให้กระสุนมีหน้าตาโครงสร้างอะไรยังไงนะผมก็ทำการ instant.new เราจะสร้างเป็นรูปแบบพาร์ทนั่นเองต่อมาก็ทำการปรับแต่งเจ้าตัว bullet template นั่นเองก็ copy วางเลยแล้วกันโดย bullet template เนี่ยอย่างแรกที่ผมจะปรับก็จะเป็น angle นะผมคือ angle ของ bullet เราจะปรับให้มันเป็น true แล้วก็ can collide ของ bullet เราจะให้มันเป็น false นะผมต่อไปก็จะเป็นไซส์หรือขนาดของกระสุนนั่นเองก็จะให้เป็นเวกเตอร์3.new ผมอยากให้กระสุนมันไม่เล็กมากเนาะก็ไม่เล็กมากแต่ก็เล็กอยู่ดีก็ 0.5 ผมโอเคตัวนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของshape ก็คือรูปทรงของกระสุนผมก็จะให้มันเป็นรูปทรงบอลก็คือรูปบอลนั่นเองอย่างสุดท้ายก็จะเป็น material พื้นผิวของกระสุนผมจะให้เป็นenum ก็สร้าง material ขึ้นมาใหม่ให้มันกับมันนะผมเอาเป็น metal เหมือนกันแล้วกันเนาะสีผมจะไม่เปลี่ยนนะผมก็เป็นสีให้กับเป็นสีเหล็กเลยแล้วกันโอเคซึ่งตัวแปรเจ้า bullet template เนี่ยก็จะคือกำหนดโมเดลหรือเทมเพลตของกระสุนนั่นเองว่ากระสุนของเราจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนก็จะเป็นพาร์ทก็จะมีถูก angle แล้วก็ไม่แคนคลอไรด์แล้วก็มีไซส์เท่านี้รูปทรงของกระสุนก็จะเป็นทรงบอลวงกลมนั่นเอง material ก็เป็น metal ก็คือจะเป็นการกำหนดเทมเพลตรูปแบบให้กับเจ้าตัวกระสุนที่เราจะใช้ในการยิงนั่นเองครับผมโอเคเมื่อเราสร้างส่วนของกระสุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนต่อไปเราก็จะมาทำการสร้างเกี่ยวกับเจ้าพวกเส้นเลย์แคสนะผมก็คือเส้นในการวิธีกระสุนในการยิงนั่นเองผมก็จะกำหนดเขียนว่าเลย์แคสตัวนี้โดยตัวแปรที่ผมจะสร้างก็จะชื่อว่ายังผมจะอันนี้ก่อนนะทุกคนทำการเปิดเส้นเลย์แคสก่อนลืมก็ทำการเรียกเจ้า fastcast ที่ประกาศไปตรงนี้นะผมdot ถ้าจะไม่ผิดมันชื่อ parameter นี่ไง visual list cast นะผมก็เป็นการเปิดเอาไว้นะผมก็ตรงนี้จะเป็น parameter เพื่อเปิดเส้นวิธีการยิงของกระสุนหรือเส้น lay cast นั่นเองแล้วก็สามารถคำนวณได้จากเส้นแต่เดี๋ยวเส้นนี้มันจะออกมาตอนที่เราต้องสร้างอย่างอื่นให้เสร็จก่อนนะผมซึ่งก็ปรับเป็น true ไว้ก่อนต่อมาก็สร้างตัวแปรสำหรับshort ก่อนแล้วกันก็จะชื่อว่า local เป็น caster เท่ากับ fastcast new ก็คือตัวนี้สร้างไว้ก่อนผมเรายังไม่ใช้เราจะใช้ข้างล่างนู่นเลยโอเคต่อไปเมื่อเรามีตัวนี้แล้วส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ชื่อว่าcast prime ซึ่งก็เป็น parameter ที่ใช้จัดการเกี่ยวกับพฤติกรรมของเจ้ากระสุนหรือเจ้าปืนเรานั่นเองซึ่งตัวแปรก็จะชื่อว่า cast prime น่าจะเขียนถูกนะ cast prime ไม่แน่ใจทุกคนก็เท่ากับเป็น lake cast prime dot new นะผมก็ใช้เป็นfilter นะผม filter type ตรงนี้แล้วก็เท่ากับ enum dot เจ้าตัวเป็นlake cast filter type dot เป็น blacklist เดี๋ยวผมเขียนเสร็จผมจะอธิบายไปเป็นส่วนๆนั้นทุกคนเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าโค้ดแต่ละบรรทัดแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานเกี่ยวข้องกันนั่นเองซึ่งขอเขียนให้จบก่อนมันไม่ยาวทุกคน don't worry ก็ต่อไปก็เป็น cast palm dot ignore water เท่ากับ true โอเคครับในส่วนของ cast palm ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการประกาศของส่วนของ cast palm ก็คือกำหนด filter type ให้กับเจ้ากระสุนหรือเจ้า lay cast เส้นที่จะวิ่งก็คือกระสุนนั่นแหละก็คือสิ่งที่อยู่ใน backlist ตรงเนี้ยมันกระสุนเมื่อทำการพุ่งไปชนมันก็จะไม่ทำปฏิกิริยาใดๆกับสิ่งที่อยู่ใน backlist นี้ก็คือจะทำการมองข้ามไปเลย
ตัวอย่างเช่นในแบ็กลิสต์เนี่ยมีตัวละครของผมอยู่เมื่อกระสุนมันวิ่งโดนผมก็จะไม่โดนดาเมจหรือกระสุนก็คือจะมองข้ามตัวผมไปเลยก็คือทุกอย่างที่อยู่ในแบ็กลิสต์ก็จะถูกเจ้ากระสุนมองข้ามไปซึ่งแคสพามเนี่ยเราจะไปกำหนดเป็นพฤติกรรมให้กับกระสุนอีกทีนะผมแล้วก็เซตไว้ก่อนเนาะว่าอยากให้มันแคสพามเนี่ยมีระบบอะไรยังไงบ้างต่อไป cast palm ignore water ก็คือการกำหนดรูปแบบให้กับเจ้ากระสุนหรือเส้นแลแคสให้มันสามารถทะลุผ่านน้ำได้ ถ้าเราปรับignore water เป็น true มันก็จะสามารถยิงทะลุผ่านเจ้าตัวน้ำได้ ตัวอย่างเช่นผมยิงมาจากข้างบนน้ำใช่ไหมผมยิงมาปุ๊บ ถ้าเราปรับเป็น false เนี่ยกระสุนก็จะติดอยู่บนพื้นผิวน้ำจะไม่สามารถลงมาพื้นได้ แต่ในกรณีผมปรับเป็น true กระสุนก็จะสามารถยิงทะลุผิวน้ำมันก็จะมองข้ามobject เกี่ยวกับ water ก็จะลงมาทะลุเลยประมาณนั้นโอเคก็จบกันสำหรับส่วนของ class plum ต่อไปก็จะเป็นส่วนของclass behavior behavior นะผมก็ประกาศตัวแปรใหม่ขึ้นมาว่าclass behavior เท่ากับ fast class new behavior นั่นเองก็เป็นการกำหนดรูปแบบให้กับกระสุนหรือเส้น ray class เหมือนเดิมโดยเราก็ประกาศตัวแปรว่า behavior ก็อย่างแรกก็จะเป็นการกำหนด class palm นะผมเป็น ray class palm เท่ากับเจ้า class palm ที่เราสร้างนั่นเองก็คือเหมือนถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือมันจะเป็น parameter สำหรับray class palm ของเส้นวิถีของ ray class นั่นเองก็คือกำหนดว่าอยากให้คุณสมบัติของ ray class palm เนี่ยมันเป็นยังไงก็คือตามนี้เลยก็คือคุณสมบัติที่เรากำหนดไว้ก็คือจะมองข้ามสิ่งที่อยู่ใน blacklist และจะสามารถทะลุน้ำได้นั่นเองหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมมีสไลด์ให้ ต่อไปcast farm behavior เหมือนเดิมนะครับผมก็ในส่วนต่อไปนี้ก็จะประกาศถึง acceleration ก็เท่ากับvector 3 dot new 0แล้วก็ workspace dot gravity and 0คุ้นๆไหมครับ gravity ไม่ใช่ block foot นะ โอเคในส่วนของ class behavior แล้วก็ parameter acceleration เนี่ยมันน่าจะเป็นการกระทำกับฟิสิกส์ของเส้น ray class ที่ถูกยิงออกไปหรือกระสุนปืนที่เรายิงออกไปก็คือจะทำการสร้างเวกเตอร์3 new ขึ้นมาโดยลบกับworkspace gravity gravity ของ workspace ก็คือแรงโน้มถ่วงที่มีต่อเจ้า workspace นั่นเองซึ่งในหน้าที่นี้ gravity ของ workspace ผมก็เท่ากับ196นะผมก็คือมันจะเอาค่าของ gravity ตัวเนี้ยเข้าไปลบกับวิถีของเส้น ray class หรือวิถีของกระสุนของเรานั่นเองเมื่อเรายิงออกไปมันก็จะทำการลบกับแรงโน้มถ่วงของโลกกระสุนก็จะค่อยๆย้อยลงมาตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองซึ่งก็กำหนดแรงโน้มถ่วงให้กับกระสุนหรือเส้น ray class นั่นเองแต่ถ้าเกิดยิ่งใน workspace คุณ gravity เป็น1เนี่ยแรงโน้มถ่วงกระสุนคุณก็น่าจะตรงเลยแหละครับ อันนั้นคงอยู่บนอวกาศแล้วผมว่าโอเคต่อไป cast behavior dot จะเป็น auto ถ้าจำไม่ผิดนะauto ignore container เท่ากับ true ตัวนี้ต้องเขียนให้จบก่อนนะผมจะได้อธิบายเข้าใจ cast behavior dot cosmetic เป็น bullet container เท่ากับ bullet folder แล้วก็ cast behavior dot cosmetic เหมือนเดิมเป็นตรงนี้เป็น trumpet เท่ากับ bullet trumpet โอเคมาอธิบายกันในส่วนของ2บรรทัดนี้ซึ่งเจ้า cast behavior แล้วก็ auto ignore containerคุณชื่อใช่ปะ ignore เหมือนตัวนี้เลยอันนี้ ignore water แต่อันนี้เป็น ignore container ก็คือเป็นการเปิดและปิด auto ignore container ก็คือการมองข้ามคอนเทนเนอร์เดียวกันอัตโนมัติคอนเทนเนอร์เดียวกันในที่นี้ที่ผมตั้งไว้ก็คือเจ้า bullet folder ตัวนี้ก็คือ cosmetic bullet container เท่ากับ bullet folder ก็เจ้า bullet folder นี้ก็จะเป็นคอนเทนเนอร์เดียวกับเจ้าตัวกระสุนปืนที่ยิงออกไปหรือเจ้าทูนก็คือเจ้ากระสุนปืนที่เรายิงหรือเส้น ray class เนี่ยก็จะมีคอนเทนเนอร์เดียวกันก็คือเจ้า bullet folder ในนี้
ตัวอย่างเช่นเมื่อผมทำการเพิ่มอะไรสักอย่างเข้าไปใน bullet folder ตัวอย่างเช่นผมเพิ่มอะไรดีวะต้องยกตัวอย่างด้วยเนาะเป็นซอมบี้แล้วกัน ซอมบี้นี่กันผมมีซอมบี้หนึ่งตัวถ้าเกิดผมเอาซอมบี้เนี่ยไปใส่ใน bullet folder ก็คือถ้าเกิดผมทำการยิงกระสุนใส่ซอมบี้ที่อยู่ใน bullet folder ของผมเนี่ยก็คือซอมบี้มันจะไม่โดนดาเมจอะไรเลยเท่านั้นเหมือนกับตรงนี้เลยทุกคนซึ่งหลักการทำงานมันก็เหมือนกันเลยนะผมก็คือตรงนี้ก็จะมองข้ามสิ่งที่อยู่ในคอนเทนเนอร์เดียวกันอัตโนมัติถ้าเกิดเราตั้งเป็น true นะถ้าเกิดเราตั้งเป็น true เราสามารถทำดาเมจกับเจ้าซอมบี้ที่อยู่ในโฟลเดอร์ bullet folder คือคอนเทนเนอร์เดียวกันตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดผมปรับเป็น false เนี่ยผมก็จะสามารถทำดาเมจกับเจ้าซอมบี้ที่อยู่ในนี้ได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเราเอาเจ้าซอมบี้ไปใส่ในแบ็คลิสต์เราก็จะไม่สามารถทำดาเมจกับมันได้ถึงแม้เราจะปรับเป็น false ก็ตามแต่ในที่นี้ผมจะปรับให้มันเป็น true ก่อนแล้วกันหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับโอเคมาในส่วนบรรทัดสุดท้ายของ class behavior ก็คือ cosmetic ถูกป่ะcosmetic bullet template ก็คือการกำหนดรูปแบบกระสุนให้กับกระสุนนั่นเองไม่งงใช่ไหมก็คือตัวแปรตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมาคือเราสร้างเจ้าbullet template แล้วก็กำหนดไซส์กำหนดค่า property ต่างๆให้กับมันก็จะมากำหนดใส่ในตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบ template ให้กับเจ้ากระสุนนั่นเองโอเคก็เสร็จแล้วสำหรับเจ้าส่วนของCast Behavior แล้วก็ Cast Palm ซึ่งเป็นทั้งหมดนี้เป็นส่วนที่กำหนดรูปแบบแล้วก็พฤติกรรมให้กับกระสุนซึ่งตัวนี้จะเป็นรูปแบบกระสุนส่วนตรงนี้ก็เป็นพฤติกรรมของกระสุนก็คือกระสุนจะมองข้ามอะไรบ้างทะลุน้ำแล้วก็กระสุนก็เมื่อยิงไปก็จะมีการลบกับแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรประมาณนี้นั่นเองโอเคในส่วนต่อไปเราก็จะสร้างlocal function ขึ้นมาโดยแปะเลยโดยเขียนกำกับว่าlength change function โอเคก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันเป็น on length change นั่นเองโอเคก็คือฟังก์ชันนี้เนี่ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่errorโอเคช่างมันโอเคก็คือในฟังก์ชัน on length change เนี่ยเราเอามาเพื่อจัดการในกรณีที่สมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยตอนแรกทุกคนยิงไปยังจุดนี้ใช่ปะแล้วเมื่อรอบ2เราเปลี่ยนตำแหน่งยิงไปจุดนู่นไกลขึ้นมาอีกมันก็จะทำการฟังก์ชันนี้ก็จะทำการทำงานก็คือเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าในการยิงนั่นเองก็คือเมื่อเราเปลี่ยนจุดยิงเราก็จะทำการเปลี่ยนทิศทางของเส้นเรย์แคสแล้วก็ทิศทางของกระสุนให้มันตามกับเส้นเรย์แคสไปในทิศทางที่ถูกต้องและควรจะเป็นนั่นเองโอเคเรามาเขียนให้ทุกคนเข้าใจก่อนโดย parameter ที่เราจะใส่ตรงนี้นั้นก็จะใส่เป็นเจ้าตัวของ cast แล้วก็เป็นlast point นะผมเป็นตำแหน่งเดิมที่เส้น recast ไปกระทบแล้วก็เป็น direction เสร็จแล้ว direction ก็จะเป็น length ก็คือความยาวในการยิงของเส้น recast ต่อไปก็เป็น velocity ความเร็วของกระสุนสุดท้ายตามด้วยเจ้า bullet นั่นเองซึ่งพารามิเตอร์นี้ก็น่าจะไปใช้ทำงานในส่วนของเจ้าไปไหนละนี่ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้มันก็จะไปส่งฟังก์ชันตรงนี้ไปทำงานให้กับเจ้าโมดูลสคริปต์ทั้งหมดในนี้มันก็จะทำการประมวลผลให้กับเราผมให้กับเส้นเรย์แคสหรือเส้นกระสุนนัดต่อไปให้มันไปยังทิศทางที่เรากำหนดที่ถูกต้องและแม่นยำนั่นเองโดยสิ่งที่เราจะสร้างเราก็จะเช็ค if bullet นะผมก็คือเช็คว่าถ้าเกิดมีกระสุนที่ถูกยิงออกมาก็เหมือนแบบเป็นนัดที่2ที่ถูกยิงเราก็จะทำการเช็คแล้วก็เปลี่ยนทิศทางให้มันไปยังทิศทางที่ถูกต้องก็คือเช็คก่อนว่ามีกระสุนถูกยิงออกมาหรือเปล่าก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงค่า raycast หรือการวิธีการยิงนั่นเองก็ให้สร้าง local ตัวแปรที่ชื่อว่าbullet bullet length เท่ากับ bullet
size z แล้วก็ทำการหาร 2 ก็ตัวแปรนี้เป็นการนำเจ้าตัวกระสุนไปหาร 2 ในขนาดไซส์ของแกรน z นั่นเองซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันหาร 2ทำไมแต่มันน่าจะเป็นหลักการคำนวณของเจ้าตัวโมดูลที่เขาจัดมาให้ตามที่ผมเข้าใจก็คือเราต้องทำการแปลงนำบูเลตเนี่ยไปหารขนาด 2 นั่นเอง ต่อไปก็ local offset ก็ทำการปรับ C frame ของเจ้าตัวกระสุนให้มันหันไปยังทิศทางใหม่นั่นเองก็คือให้ตัวกระสุนมันตามไปกับเส้น Ray class ที่ถูกยิงนั่นเองซึ่งต้องขอบอกกันนะครับว่ากระสุนกับเส้น Ray class เนี่ยมันจะแยกกันนะถ้าเกิดเราไม่ใส่เจ้าในฟังก์ชันเนี่ยคือกระสุนมันจะไม่ตามเส้น Ray class นะทุกคนก็คือในฟังก์ชันนี้ก็เป็นเหมือนการกำหนดให้วิถีกระสุนมันเดินทางไปพร้อมกับเส้น Ray class ที่ถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นนั่นเองถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยวผมจะโชว์ผลลัพธ์ให้ดูถ้าเกิดเราไม่ใส่มันจะเป็นยังไงนะมาทำกันต่อกับcframe new ก็จะเป็น cframe กำหนดขึ้นมาใหม่ก็คือ0แล้วก็0แต่แล้วก็อะไรเนี่ย0แล้วก็เป็นลบกับลบอยู่ไหนปุ๊บลบกับ length ลบกับbullet length ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ก็คือสร้าง offset ให้กระสุนมันหันไปยังทิศทางเลนส์ก็คือน่าจะเป็นพารามิเตอร์สำหรับระยะในการยิงเจ้าเส้น Ray class หรือยิงกระสุนไปก็ปรับ offset ให้กับ C frame ตรงนี้เป็นการลบกับเลนส์ก็คือระยะที่เรายิงแล้วก็เอามาลบกับเจ้าตัว bullet ตรงนี้ซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นการปรับองศาตำแหน่งให้กับกระสุนของเรานั่นเองให้มันหันหน้าและเดินทางไปยังทิศทางตามเจ้าเส้น Ray class นั่นเองเพราะว่ากระสุนกับ Ray class มันแยกส่วนกันนั่นเองต่อมาก็มากำหนดbullet ของ C frame C frame ของ bullet สิก็เท่ากับ C frame look at โดยเราจะใช้เป็น C frame look at แล้วก็ตามด้วย last point นะผมแล้วก็เป็น last point บวกdirection ประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยค่าข้างหลังเราจะใช้เป็น to word space แล้วก็เป็นค่า offset ก็คือแปลงค่าให้มันเป็นค่าของ offset นั่นเองคือแปลงค่า C frame ให้มันเป็นค่า offset ของสำหรับแกนแนว Z นะที่ผมจะไม่ผิดที่ผมจะไม่ผิดมันก็น่าจะเป็นการปรับC frame ของเจ้ากระสุนเนี่ยให้มันหันหน้าไปยังทิศทางตั้งแต่จุดสุดท้ายที่ยิงไปแล้วก็ให้มันเริ่มต้นจากจุด last point ไปยัง direction ก็คือกระสุนจะหันหน้าไปยังจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็ไปยังตำแหน่งที่เราคลิกนั่นเองซึ่งมันก็จะเป็นการปรับตำแหน่งแล้วก็การเดินทางของกระสุนให้มันไปตามกับเส้น Ray class ที่มันควรจะเป็นนะครับเท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็จะสังเกตได้ว่าในฟังก์ชันเนี่ยมันจะทำงานเกี่ยวกับ bullet เป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนนี้ถ้าผมไม่แน่ใจมันน่าจะเอาไปคำนวณให้ bullet เนี่ยมันเดินทางไปพร้อมกับเจ้าเส้น Ray class นั่นเองก็คือเดี๋ยวมีเส้น Ray class เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นกว่านี้นะเดี๋ยวเราต้องรอทำให้เสร็จก่อนนะทุกคนส่วนเจ้าตัว toward space เนี่ยน่าจะเป็นตัวแปลงค่าเหมือนกันนะผมน่าจะแปลงค่าของเจ้าพวก offset อะไรพวกนี้แหละให้มันเป็นค่าที่เอาไว้ใช้ในการคำนวณของเจ้าโมดูลนั่นเองซึ่งสรุปก็คือเจ้าฟังก์ชัน on length change เนี่ยมันจะทำงานเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของเส้น Ray class หรือเส้นที่กระสุนที่เรายิงไปนั่นเองก็เหมือนแบบตำแหน่งแรกกับตำแหน่งที่2เรายิงไปมันไม่เหมือนกันใช่ปะมันก็จะทำการ on length change ก็คือการยิงมีค่าความยาวที่เปลี่ยนไปก็จะทำการ connect แล้วก็เช็คว่าถ้าเกิดมีกระสุนไหมที่ถูกยิงออกไปก็ทำการจัดตำแหน่งหันหน้ากระสุนแล้วก็ทำการให้กระสุนนั้นมันพุ่งไปยังตามเจ้าเส้น Ray class ตามที่มันควรจะเป็นนั่นเองโอเคเมื่อจบฟังก์ชันของเจ้าlength change function เหลืออีกฟังก์ชันอีก2ฟังก์ชันเนาะก็จะเป็น
on layhit นะถ้าผมจำไม่ผิดก็ใส่เป็นคำว่า layhit เขียนกำหนดไว้แล้วก็ local function on layhit ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ก็ใส่ตัวแปรเหมือนกันนะทุกคนแต่จะไม่มีเยอะเท่าตรงนี้เพราะตัวนี้มันกำหนดทั้งก็คือกำหนดเส้น raycast ที่พุ่งไปนั่นเองแต่ตัวนี้เป็นฟังก์ชันในการเช็คเมื่อเจ้าเส้น raycast หรือกระสุนของเราเนี่ยมีการพุ่งไปกระทบและไปชนกับวัตถุหรือ object ต่างๆที่อยู่ใน workspace นั่นเองเราก็จะให้มันเชื่อมกับฟังก์ชันนี้โดย parameter ต้องใช้ก็คือ cast เหมือนเดิมต้องมีการเรียกใช้ cast เพราะเป็นการเริ่มต้นใช้การใช้เจ้าตัว cast raycast นั่นเองต่อมา parameter ต่อไปก็เป็นเจ้าตัว result ก็คือผลลัพธ์สิ่งที่กระสุนพุ่งไปชนนั่นเองต่อไปก็เป็นvelocity จากนั้น velocity ก็เป็น bullet เหมือนเดิมก็คือเจ้ากระสุนตัวนี้นั่นเองก็กลับมาวางโอเคในฟังก์ชันให้ทุกคนสร้างต่อไปที่ชื่อว่า hit เก็บค่าresult instance ไว้ก็ตัวแปรนี้จะเก็บค่าผลลัพธ์ที่เส้น raycast มันพุ่งไปชนหรือเส้น raycast มันไปจบอยู่ตรงนั้นก็จะเก็บไว้ในตัวแปรนี้นั่นเองต่อมาเราก็จะมาเช็คเพราะว่าจุดประสงค์ในฟังก์ชันนี้เราจะให้มันทำปฏิกิริยากับผู้เล่นหรือสิ่งที่มีฮูมานอยด์อยู่ในตัวอย่างเช่นเจ้าซอมบี้นี่นั่นเองก็คือถ้ามันยิงโดนเจ้าซอมบี้มันก็จะทำดาเมจกับเจ้าซอมบี้แล้วก็จะสร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า character เพื่อหาฮูมานอยด์นั่นเองก็จะเป็นcharacter เท่ากับตัวแปร heat ที่เราสร้างขึ้นมาพร้อมกับใช้เจ้าตัวfile first ไม่ใช่ file first child ผมแต่เป็น file first ancestor แล้วก็ with is ก็ในรูปแบบของเจ้าตัว file first ancestor with is เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการค้นหาเหมือนเจ้า file first child เลยนะครับผมแต่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดผมเขียนผิดผมเขียนผิดนะก็คือเป็นการหาว่ามันเจอเจ้าโมเดลที่อยู่ในตัวแปร hit ที่เรานำค่าผลลัพธ์ที่เส้น raycast หรือกระสุนนั้นมันไปชนถ้าเกิดใน hit เนี่ยมันมีโมเดลอยู่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องหาโมเดลนั่นเองผมก็จะบอกให้ก็คือทำไมเราถึงหาโมเดลนั่นก็เพราะว่าทุกคนอย่าเพิ่งสนใจก็คือในปกติเนี่ยเมื่อตัวละครของเรามันอยู่ในเกมใช่ปะล่ะอย่างนั้นทุกคนเมื่อทุกคนอยู่ใน workspace ทุกคนจะมีตัวละครเป็นโมเดลซึ่งตัวละครของเรานั้นจะถูกจัดเก็บอยู่ในรูปแบบของโมเดลนั่นเองก็คือสังเกตได้เลย property model เมื่อตัวอย่างเช่นกระสุนถูกยิงมากระทบกับตัวเราหรือเส้น raycast มันพุ่งมาชนตัวผมก็จะค้นหาเจ้าตัวโมเดลเลยโดยใช้เจ้าตัว file first ancestor with is a model ก็คือถ้ามันเจอเจ้าตัวโมเดลของผมเนี่ยก็คือผมก็จะค้นหาต่อไปว่ามันจะมีฮูมานอยด์อยู่ในนี้ไหมซึ่งเมื่อมันเจอโมเดลของเราเนี่ยฮูมานอยด์ของเราก็ถูกจัดเก็บไว้ในเจ้าตัวโมเดลนั่นเองซึ่งจะเป็นการหาฮูมานอยด์ได้ง่ายโดยการหาผ่านเจ้าตัวโมเดลนั่นเองซึ่งเจ้าตัวซอมบี้นั้นก็มีเหมือนกันนะผมเห็นไหมซอมบี้ก็เป็นโมเดลนะผมก็มีฮูมานอยด์อยู่ในซอมบี้นั่นเองโอเคสรุปก็คือเป็นการค้นหาโมเดลภายในเจ้าตัวแปร hit ที่เส้น raycast หรือกระสุนนั้นพุ่งไปกระทบนั่นเองถ้าเกิดมันเจอโมเดลแล้วก็มาค้นหาต่อได้เลยว่า if character and character ตัวนี้ก็ใช้เป็นfile first child เลยนะผม file first child ก็เป็น humanoid เลยเว้ย humanoid then ตรงนี้ก็คือเมื่อมันค้นหาไปแล้วก็คือตัวแปรนี้จะทำการสร้างตัวแปร character เพื่อค้นหาโมเดลภายในเจ้าตัวแปร hit แล้วก็เอามาเช็คต่อว่าถ้าเกิดตัวแปร character น่ะมันหาเจอก็คือมันเจอโมเดลตัวนี้ก็จะเช็คก่อนว่ามีโมเดลแล้วตัวนี้ก็จะมาเช็คต่อว่าและในโมเดลนั้นน่ะมันเป็นฮิวแมนอยด์ก็คือเป็นผู้เล่นหรือเป็นมอนอะไรสักอย่างที่เราสามารถยิงแล้วก็เทคดาเมจได้นั่นเองเดนก็ทำการเทคดาเมจเข้าไปแล้วนะผมก็คือ character dot humanoid จะถูกไหมก็ทำการเทค
damage ก็เป็นเมธอดในการเทคดาเมจให้กับผู้เล่นผมก็คือใส่เทคดาเมจตัวนี้ไปแล้วก็กำหนดหน่วยดาเมจที่เราต้องการกระทำต่อผู้เล่นนั่นเองตัวนี้เขียนผิดนะขอเปลี่ยนแป๊บนึงเป็น on day hit โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคต่อไปในส่วนที่เราจำเป็นต้องมีอย่างสุดท้ายก็คือเจ้าส่วนของการยิงปืนออกไปก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะผมก็คือการยิงถ้าเกิดไม่มีส่วนนี้ปืนก็ไม่ทำงานเพราะไม่มีการยิงนั่นเองก็local function ชื่อว่าไฟล์ผมไฟล์ตรงตัวเลยก็คือยิงนั่นเองโดยตัวนี้ก็ใส่พารามิเตอร์เหมือนกันนะผมโดยพารามิเตอร์จะใส่เป็นlayer and mouse position ซึ่งเจ้าตัวฟังก์ชันเนี่ยก็จะไปทำงานรวมกับเจ้ารีโมทของตรงนี้รีโมทตัวนี้ดิตัวนี้ก็คือตัวนี้มันจะเป็นรีโมทมันไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็คือยิงจาก client ไปหาเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็จะเอาฟังก์ชันเนี่ยไปใส่ในรีโมท on server event นี่แหละเดี๋ยวเขียนให้ทุกคนดูก่อนเนาะก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาว่า local เป็น origin ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นที่กระสุนจะทำการยิงออกไปก็อย่าลืมว่าเราสร้างไว้แล้วก็คือเจ้าตัวของfile point world position ก็เป็นตำแหน่งของโลกนั่นเองก็คือ file point แล้วก็ตำแหน่งของ file point ในโลกต่อไปก็เป็นส่วนของ local direction ก็คือจุดที่ต้องการให้กระสุนนั้นเดินทางไปยังเป้าหมายหรือ direction ทิศทางนั่นเองก็เท่ากับเป็นเมาส์นะผมเมาส์ position ที่ยิงที่ส่งมาลบกับเจ้า origin ก็เป้าหมายที่เราจะยิงกระสุนไปก็จะเป็นทิศทางนี้ก็คือนำทิศทางของ mouse position คือที่รับมาจากตรงนี้เอามาลบกับ origin ก็คือจุดเริ่มต้นของกระสุนหรือเส้นเลย์แคสที่จะยิงปืนหรือกระสุนออกไปนั่นเองโดยเราจะใส่ตัวนี้ไปว่า unit เป็นการเหมือนเป็นการแปลงค่าของเวกเตอร์ให้มันเป็นค่าเป็น1ตลอดนะครับน่าจะเพื่อให้แบบเวลาที่เราเจ้าตัวโมดูลมันเก็บค่าไปประมวลผลต่อเพราะว่าเมื่อเรายิงไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมียิงครั้งที่2มันก็ต้องไปคำนวณอะไรพวกนี้อีกซึ่งการแปลงค่ายูนิตเนี่ยให้มันเวกเตอร์เท่ากับ1ตลอดเวลามันก็จะทำให้ค่าที่ยิงออกไปมันมีความมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงก็คือมันจะไม่มีผลกระทบต่อทิศทางอะไรที่ยิงมันก็ยังคงแม่นยำแต่มันจะช่วยในการคำนวณนั่นเองเพื่อที่ว่าถ้าค่าเป็น1ก็จะสามารถคำนวณทิศทางอะไรต่างให้มันแม่นยำได้เพราะว่ามันมีค่าเป็น1ตลอดเวลานะเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเข้าไปในสไลด์ให้ทุกคนเข้าใจขึ้นไปอีกถ้าเกิดใครที่ไม่เข้าใจก็จะมีสไลด์ช่วยคนอยู่ต่อไปประกาศ caster file ก็คือเจ้าตัวตัวแปร caster ที่เรากำหนดก็คือเป็น fastcast ก็คือที่เราเรียกเข้ามาจากเต้าโมดูลน่าจะเป็นตัวแปรหรือฟังก์ชันอะไรสักอย่างที่อยู่ในโมดูลนี่แหละก็เป็นการประกาศถึง caster ไฟล์ก็เป็นการเชื่อมกับฟังก์ชันไฟล์ในการยิงก็คือยิงกระสุนยิงเส้น raycast ออกไปอย่างทิศทางที่กำหนดโดยมีจุดเริ่ม origin คือ file point และก็ direction ทิศทางที่ยิงไปก็คือตำแหน่งของเมาส์ที่ทำการคลิกลบกับ origin ก็คือfile point นั่นแหละโดยสิ่ง parameter ที่จะเพิ่มเข้าไปก็จะเป็น origin นั่นเองก็คือจุดเริ่มที่ยิงตามด้วย direction ก็คือทิศทางตามด้วยความเร็วความแรงของกระสุนปืนที่ยิงออกไปก็กำหนดเป็นเวกเตอร์3นะผม velocity เป็นเวกเตอร์3ก็กำหนดตามตัวเลขของผมยิ่งใส่เยอะก็จะมีความเร็วความแรงของกระสุนที่เยอะมันก็จะไปหักล้างกับเจ้าworkspace gravity ตรงนี้ได้ตัวอย่างเช่นเมื่อทุกคนใส่สักหมื่นสักพันเนี่ยมันก็จะยิ่งตรงขึ้นไปอีกเพราะว่ามันก็จะยิ่งมีค่ามากกว่าเจ้า gravity ของ workspace นั่นเองในหน้าที่นี้ผมจะใส่แค่500ก่อนนะทุกคนจากนั้นตัวแปรสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ในจุดจบของจุดจบอะไรล่ะในการทำปืนนี้ก็คือเจ้ามันชื่ออะไรวะcast behavior
ก็คือการกำหนดพฤติกรรมให้กับเจ้ากระสุนที่เราจะยิงหรือเจ้าเส้นเรย์แคสที่ยิงออกไปนั่นเองตรงนี้ก็คือพฤติกรรมของกระสุนหรือเส้นเรย์แคสที่ยิงออกไปก็สังเกตได้ว่าตอนที่เรายิงเนี่ยมันก็จะยิงตำแหน่งเริ่มต้นก็คือตัวนี้ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือปลายกระบอกปืนก็คือปลายกระบอกปืนตัวนี้เป็นออริจินเริ่มยิงจากตรงนี้แล้วก็ direction เนี่ยก็คือ mouse position ลบกับ origin ก็คือทิศทางที่เรากดยิงตัวอย่างเช่นผมยิงไปนู่นมันก็จะเอาตำแหน่งไฟล์ point เนี่ยไปลบกับตำแหน่งที่เรากดยิงไปนั่นเองก็จะเป็นตำแหน่งทิศทางที่เส้นเรย์แคสหรือกระสุนปืนจะเดินทางไปยังทิศทางนั้นส่วนเจ้าตัว500ก็เป็นความเร็วของกระสุนที่จะพุ่งออกไปส่วนเจ้า cast behavior ก็คือกำหนดพฤติกรรมรูปแบบให้กับเจ้ากระสุนเส้นเรย์แคสนั่นเองโอเคเข้าใจไหมทุกคนมาตรงนี้ก็เป็นทูลอีเวนต์ตรงนี้ก็จะเป็น Raycast เป็นอีเวนต์แล้วกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นมีทูลมี Raycast ก็เป็นรีโมทซึ่งเราจะมาใส่ของเจ้ารีโมทก่อนนะโดยประกาศถึงเจ้าไฟล์ Event เป็น on server event ก็คือจะ connect ทำงานกับ server event ก็ต่อเมื่อมีการยิงไฟล์ server ตัวนี้มาก็จะทำการ connect ตัวนี้โดยสิ่งที่จะให้ connect เนี่ยก็จะเป็นเจ้าฟังก์ชันไฟล์ตัวนี้เลยก็คือทำการยิงกระสุนปืนออกไปก็คือผู้เล่นทำการคลิกเลือกตำแหน่งที่จะยิงแล้วก็ทำการยิงนั่นเองส่วนเจ้า Raycast ก็จะเป็นRaycast ไม่เป็น caster นะผมเป็น caster ray ก็สังเกตว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้น connect auto เหมือนตัวอื่นเพราะว่า ray hit เนี่ยเป็น parameter เป็นตัวแปรที่โมดูลนี้มันสร้างขึ้นมาแล้วเราก็เรียกใช้นั่นเองมันไม่ได้เป็นของ Roblox นะครับแต่ก็สามารถ connect ได้ connect กับเจ้า on ray hit มาได้ไงเนี่ย on ray hit ก็คือเมื่อเจ้า caster เนี่ยที่เราประกาศตรงนี้ที่อยู่เกี่ยวข้องกับเป็นตัวแปรการทำงานในเจ้าโมดูลมันมีการray hit ก็คือมีการพุ่งไปชนกับวัตถุหรืออ็อบเจกต์ต่างๆก็จะทำการแบบนี้เลยก็เก็บวัตถุที่ชนไว้ในตัวแปรนี้แล้วก็มาเช็คว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมีฮูน้อยก็ทำการเทคดาเมจซะก็คือจะถูกเรียกก็ต่อเมื่อเจ้าเส้น Raycast หรือกระสุนนั้นมันไปฮิตไปยิงโดนกับอ็อบเจกต์วัตถุต่างๆที่อยู่ใน workspace ที่สามารถสัมผัสได้นั่นเองก็จะ connect กับตรงนี้ต่อไปมี caster อีกตัวนะผมก็เป็นcaster ผีน้อยไม่ใช่เป็น caster on เล็งเช้งเป็นเล็งเช้งเฉยๆโอ้พระเจ้าเขียนอะไรเนี่ยโอเคก็ connect ไปเหมือนเดิมก็ connect on เป็น on เล็งเช้งนั่นเองก็ตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อค่าของเจ้าเส้นเจ้าวิถีกระสุนของ Raycast เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงก็จะทำการ connect กับฟังก์ชันตรงนี้เพื่อกำหนดทิศทางให้กับกระสุนให้มันเดินทางไปตามกับเจ้าเส้น Raycast นั่นเองโอเคต่อไปสุดท้ายก็เป็น Tool Event นี่ก็จะมีเดี๋ยวเรามาเพิ่มทูลอีเวนต์เพราะว่าผมจะเพิ่มพวกแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วมาดูผลลัพธ์กันเลยทุกคนว่าปืนของเรานั้นมีเออร์เรอร์ โอ้พระเจ้าเล่นมากับเออร์เรอร์เลยเหรอเท่ากับมันเออร์เรอร์ได้ไงนะ backlist is not เราไม่ได้ประกาศ backlist ทุกคนโทษทีbacklist เราต้องเอามาประกาศโอเคต้องประกาศอันนี้เราต้องสร้าง tool event ขึ้นมานะผมโดยlocal function เป็นtool active ไม่ใช่ดิต้องเป็น tool on equip ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้เมื่อ tool หรือปืนของเรานั้นถูกหยิบขึ้นมา
เราก็จะเพิ่มlist เข้าไปในนี้ก็คือเป็น cache palm เนาะ cache palm dot เป็น filter เนาะนี่ไงfilter descendants instant ก็เป็นการกำหนดเจ้าตัวbacklist ตรงนี้นั่นเองของ cache palm ก็คือใช้ตรงนี้ตัวนี้ก็จะกำหนด backlist ที่จะทำให้กระสุนนั้นมองข้ามไปตัวอย่างเช่นในหน้าที่นี้ผมจะให้กระสุนมองข้ามtool dot parent ก็คือผู้เล่นที่เป็นเจ้าของทูลก็คือตัวของผมเองนั่นเองก็คือเมื่อผมทำการถือทูลเข้ามามันก็จะทำการแคสปาล์มแล้วก็นำตัวผมที่ถือทูลเข้าไปอยู่ในตัวแบ็กลิสต์และกระสุนก็จะไม่สามารถยิงโดนผมได้นั่นเองตัวนี้ดิก็ไม่สามารถยิงโดนผมมาเราไปเทสกันก่อนเทสก็เพิ่มตัวนี้เป็นทูลอีเวนต์เป็นทูลเฉยๆมั้งโอเคก็ปุ๊บไม่ใช่เป็น tool dot equip ก็ connect เป็นอันนี้ก็คือเมื่อ tool ถูก equip ก็คือหยิบขึ้นมาใช้ก็ให้ทำการ connect กับฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองมาเทสดูทุกคนก็ยังมี error แฮะbacklist ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดนะทุกคนได้ละผม ผมจำไม่ผิดมันต้องขึ้นสีแดงแบบนี้ทุกคนมันถึงจะใช้งานได้เพราะว่าที่มันขึ้นerrorสีแดงนี้เหมือนแบบในโมดูลน่ะมันทำงานถูกต้องแล้วแต่ในเชิงของ Roblox เฉยๆที่มันผิดกับทางของ Roblox ก็คือน่าจะผิดเกี่ยวกับพวก side tag อะไรพวกนี้แหละครับมันเลยแจ้ง error แต่ในส่วนของโมดูลเนี่ยมันก็ทำงานได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเนาะแต่ถ้าเกิดใครรู้ว่ามีวิธีแก้ก็บอกผมด้วยนะครับผมว่ามันแก้ยังไงหรือมันเป็นแบบนี้ปกติผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคแล้วเมื่อกี้เราเปลี่ยนอะไรแล้วเปลี่ยนอะไรอ๋อเขียนแบ็กนี้ผิดเหรออ๋อไปเพิ่มตัว n อีกตัวปะโทโอเคถูกต้องแล้วทุกคนมาจะไม่มีเออร์เลอร์แน่นอนเอิ่มพูดไปอยู่ยกว่าจะมีเออร์เลอร์แบบที่จะอ๋อเขียนคอนเน็กผิดงั้นหรือ87คูเน็กอะไรมาเนี่ยคูเน็กโอ้ยจะบ้าโอเคได้แล้วอ้าวลืมเพิ่มทุนโอ้ให้มันเรียบรับลื่นหน่อยสิมาโอเคทุกคนเรามาลองยังจะไม่ยิงจนกว่ามันจะclient อยู่ไหนไปเขียนอะไรผิดไว้get mouse เนี่ยเลยทุกทีทุกคนมันต้องใช้เป็นจุดแบบนี้ขอโทษครับโอเคเรียบร้อยทุกคนเจอปืนเอ้ยชิบอุ้ยตกใจหมดเลยหายไปไหนโอเคเรามาลองยิงกันนะทุกคนผมลองยิงปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีเส้นตรงนี้ออกมาซึ่งเจ้าเส้นตรงนี้มันเรียกว่าเส้นเลแคสนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นอยู่ตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นก็คือจุดเริ่มต้นจากกระบอกปืนผมตรงนี้แล้วก็กระสุนก็จะมาจบตามปลายเส้นแล้วก็จะเดินทางมาอย่างจุดจบของเส้นเลแคสเห็นไหมกระสุนผมก็จะตามมาด้วยปึ๊บปึ๊บประมาณนี้คือเส้นเลแคสก็นะมันเลยอะไรมันอะon lane hit torrent this checkpoint on lane hit น่าจะมีปัญหาตรง on lane hit นะผมตรงนี้เหมือนเราจะใส่อะไรผิดไปบ้างนะผมเราก็ต้องเช็คดูว่าเราใส่อะไรผิดโอเคครับทุกคนผมเจอ error ที่มันแจ้งเตือนในส่วนของ on lane hit แล้วนะครับผมก็คือผมลืมใส่ h ตรงนี้อีกตัวนั่นเองซึ่งถ้าทุกคนไปย้อนดูก็จะเห็นว่าผมลืมใส่เนาะก็คือเจ้าการทำงานของฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยทุกคนต้องสังเกตทุกบรรทัดทุกตัวให้ดีเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนบางส่วนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรบอกเนาะเราก็ต้องเขียนให้ถูกด้วยอย่างเจ้าพวกcaster on day hit อะไรพวกนี้เนี่ย
ก็เป็นให้ตัวใหญ่ก็คือลืมไปตัวหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นความผิดผมเองเพราะว่ามันเป็นไฟเฟอร์เชลตรงวิทเนี่ยมันเป็นของเจ้าตัวโรบล็อกอยู่แล้วก็คือผมฉันผิดนั่นเองโอเคเราก็เข้าไปเทสดูผมก็นั่งหาตั้งนานโอ้ตัว H ตัวเดียวขอโทษโอเคเรามาลองยิงดูเปี้ยงก็จะได้เส้นเรคัสแบบนี้ทุกคนสังเกตว่าเราผมยิงแบบบนฟ้าปุ๊บเห็นไหมมันก็จะทำการย้อยลงยิงปุ๊บก็ย้อยลงก็คือมันก็จะเอาความเร็วของกระสุน500นั่นน่ะมาลบกับ gravity ของ workspace ปุ๊บตัวอย่างเช่นผมปรับเจ้า gravity โอ้ยมันมาแล้วลองยิงดูนะปุ๊บเอ้าอ่ะอย่าบอกว่าผมผมเอาเจ้าซอมบี้ไปอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันแน่เลยนี่ไงเนี่ยถ้าเกิดผมเอาซอมบี้มาอยู่ข้างนอกของ workspace ผมแล้วผมก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้เอ่อโอเคน่าจะไม่มีตรงไหนกำหนดจะซอมบี้แหละก็คือตอนนี้เจ้าซอมบี้มันได้อยู่ข้างนอกโฟลเดอร์บุลเลตนะผมจะมาลองยิงมันดูปุ๊บเห็นไหมผมก็จะสามารถเทคดาเมจกับเจ้าซอมบี้ได้แล้วตอนนี้ก็คือเจ้าซอมบี้ไม่อยู่ในคอนเทนเนอร์เดียวกันกับผมก็เพียงเฮ้อโอเคถือว่าใช้ได้มาครับในส่วนของเจ้าตัวน้ำที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะทุกคนก็คือตรงส่วนของเจ้า ignore water นั่นเองเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ผมปรับมันเป็น true คือมันสามารถยิงทะลุน้ำได้เห็นไหมกระสุนก็จะกระทบอยู่ข้างล่างซึ่งกระสุนก็จะทำลายตัวเองหลังจากผ่านไป2หรือ3วิธีตามที่ผมตั้งเจ้าตัวเดอร์บิสตรงนี้ต้องสังเกตนะครับเราต้องมาใส่ข้างนอกในตรงนี้นะเราไม่ได้ไปใส่ในฮูมานอยด์ถ้าเกิดเราใส่ในเงื่อนไขที่มันทำดาเมจกับผู้เล่นเนี่ยกรณีที่มันไม่ได้ไปยิงโดนผู้เล่นเนี่ยมันไปโดนอ็อบเจกต์อย่างอื่นโดนพื้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำลายตัวเองนะครับซึ่งก็ต้องสังเกตการใช้งานของโค้ดให้เหมาะสมและถูกต้องด้วยแล้วก็ถ้าเกิดผมทำการเปลี่ยน ignore water ให้เป็น false เนี่ยมันก็จะสามารถยิงจะไม่สามารถยิงทะลุผ่านน้ำได้นั่นเองเห็นไหมเจ้าเส้นเลแคสเจ้าเส้นกระสุนก็จะมากระทบอยู่บนผิวน้ำแทนแบบนี้ซึ่งก็คือเราปรับ ignore water กับ false เองซึ่งในกรณีนี้แล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้แบบไหนก็ปรับได้ตามสบายต่อมาในส่วนของเจ้า fast cast visual light cast นี่ก็เป็นเส้นของ ray cast นั่นเองถ้าผมปรับเป็น false เราก็จะไม่เห็นเส้นวิถีกระสุนนั่นเองปึ๊บเห็นไหมไม่เห็นแล้วแต่เราจะยังเห็นเจ้ากระสุนที่ยิงออกมาใช่ปะจริงก็คือเราปิดเส้น ray cast แล้วเราก็ใช้กระสุนแทนก็คือกระสุนที่เรายิงออกไปเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ตามเจ้าเส้น ray cast ที่เราทำการเซตไว้เลยปุ๊บเห็นที่มันโดนเนี่ยมันไม่ใช่เพราะกระสุนทุกคนมันคือเส้นเรแคสแต่ในหน้าที่นี้คือเราปิดเป็นฟองไงมันก็เลยอันนี้ก็เลยไม่เห็นก็เอาไว้เปิดไว้สำหรับการเช็คว่าวิธีกระสุนปืนเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่าส่วนในฟังก์ชัน on range check เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูถ้าเกิดผมไม่ใช้ฟังก์ชันนี้แต่ต้องปรับอันนี้เป็นทูก่อนนะไม่ใช่ฟังก์ชัน on range check ก็คือจะไม่มีการปรับกระสุนให้มันไปตามทิศทางของเจ้าเส้นเรแคสนั่นเองก็คือตัวอย่างก็จะได้แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมมีแต่เส้นเรแคสกระสุนก็จะติดอยู่แค่ไฟพอยต์เห็นไหมสิ่งที่พุ่งไปก็มีแค่เจ้าเส้นเรแคสกระสุนก็จะติดอยู่ปลายกระบอกแล้วซึ่งแน่นอนว่าเวลาเรายิงเนี่ยไม่ใช่เพราะกระสุนนะครับที่มันไปโดนแล้วก็ทำดาเมจเพราะมันเป็นเจ้าเส้นเรแคสต่างหากที่ไปโดนเห็นปะที่เราสร้างกระสุนมาก็เพราะว่าในเมื่อเราใช้ในเกมจริงๆเนี่ยเราคงไม่เอาแบบระบบปืนไปยิงเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมล่ะน่าจะเป็นเหมือนแบบพวกเลเซอร์แต่ก็ควรจะใช้เป็นแบบอ็อบเจกต์อื่นในการยิงก็เส้นเรแคสเนี่ยเหมือนเป็นตัวนำวิธีกระสุนเฉยๆนะผมซึ่งก็ประมาณนี้เลยโอเคนี่ก็เป็นการทำปืนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมที่เหลือก็จะเป็นการเพิ่มอ็อบเจกต์ต่างๆเข้ามาเช่นเสียงซาวด์แอนิเมชันซึ่งผมก็จะสอนในคลิปนี้เลยนั่นเอง ให้มันจบไปในคลิปเดียวเลยทุกคนจะได้ทำทุกอย่างเป็นมาเริ่มขั้นแรกผมจะทำการเพิ่มแอนิเมชันก่อนนะทุกคนให้ทุกคนสร้างแอนิเมชันมา2แอนิเมชัน
สร้างดิสขึ้นมาอย่าใส่ใจว่าทำไมเสื้อผมเป็นแบบนี้ครับเสื้อน่าจะถูกลบเศร้าเลยโอเคก็ให้ทำการสร้างแอนิเมชันแรกก็จะเป็นแอนิเมชันในการถือปืนขึ้นมาก็คือแอนิเมชันเนี่ยจะทำงานเมื่อตอนที่ผู้เล่นทำการequip ทูลตรงนี้นั่นเองก็จะทำงานในนี้ซึ่งให้ทุกคนออกแบบแอนิเมชันในการถือปืนขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมออกแบบเสร็จนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการออกแบบแอนิเมชันในการถือปืนของผมออกมาแล้วผมก็คือกดตรงนี้แล้วก็ทำการเพลย์มันจะวนลูปนะครับโอเคมาละก็คือผมจะให้แอนิเมชันเหมือนแบบเราหยิบปืนมาจากหลังข้างหลังเราครับแล้วก็ยกขึ้นมาแบบยกปุ๊บขึ้นมาแบบนี้หลังจากที่มันยกมาปุ๊บตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการเล่นเสียงปืนก็คือเสียงที่ผมเตรียมมาก็จะเป็นโอเคตัวนี้ก็เป็นซาวที่ผมเตรียมมานะผมก็คือมีทั้งหมด3ซาวก็ให้ทุกคนหาซาวแล้วก็เอาซาวไปไว้ในทูลหรือปืนของเล่นลืมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อเป็นพิสตอลเป็นปืนพกนะกันก็ผมจะใช้ทั้งหมด3เสียงนี้ผมก็คือเสียงแรกเป็นเสียง on equip ก็คือเสียงของแอนิเมชันตัวนี้นั่นเองเมื่อผู้เล่นถือขึ้นมาปุ๊บในจังหวะที่มันยกมาตัวนี้เนี่ยผมก็จะให้มันเล่นเสียงตัวนี้พอดีก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เป็นเสียงเหมือนแบบขึ้นลำขึ้นลำปืนประมาณนั้นก็ปรับให้เป็นสัก40-30อะไรเนี่ยต่อไปเสียงช็อตก็เสียงช็อตนี่ก็จะเป็นเสียงเมื่อผมทำการยิงปืนออกไปนั่นเองซึ่งเราก็ต้องเป็นเสียงนี้โอเคผมไม่เอาเสียงนี้ดีกว่าผมจะมีเสียงที่ผมเคยทำอยู่นะสักครู่นะทุกคนนี่มันมีเสียงที่ผมเพิ่มไปอยู่โมเดลอันเดิมนะฮะก็คือเสียงตรงนี้นั่นเองเป็นเสียงปืนช็อตเพลย์ดูโอเคก็เป็นเสียงเหมือนปืนลูกโม่เลยนะทุกคนเท่ๆเฟี้ยวๆต่อไปตรงอันอีคลิปก็เป็นเสียงสำหรับเมื่อเราทำการเก็บทูนนั่นเองก็เป็นเสียงเหมือนเก็บของประมาณนี้โอเคเมื่อทุกคนได้แอนิเมชันในการหยิบปืนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้ทำการจุด3จุดแล้วก็ไปที่ set animation priority แล้วก็ปรับเป็น action แล้วก็ทำการพับบิด to ระบอกได้เลยนะผมแล้วก็ทำการอย่าลืมก๊อปเจ้าตัว ID ของ animation ทุกคนด้วยแล้วก็นำมาใส่ใน animation นั่นเองต่อไปก็จะไปสร้างanimation ของการยิงนั่นเองโอเคไปสร้างกันเลยโอเคทุกคนผมก็ได้สร้างแอนิเมชันในการยิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เป็นท่าประมาณนี้เลยโอเคทำตั้งนานลืมอะไรรู้แล้วลืมอะไรลืมเอาโมเดลเข้ามาใส่ในตัวผู้เล่นมันจะได้เห็นว่าเวลาถือปืนโอเคโอเคโอเคก็จะเห็นแล้วภาพก็เป็นประมาณนี้เลยยิงปั้งปั้งก็จังหวะเนี้ยผมจะให้มันยิงกระสุนปืนออกในจังหวะเฟรมช่วงนี้นะผมก็กำหนดให้มันมีการยิงรีโมทออกในช่วงนี้เลยถ้าเกิดเราไปยิงในช่วงนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบไม่สมจริงใช่ปะเส้นก็กระสุนก็จะออกจากตรงนี้แทนก็คือผมต้องการให้มันออกมายิงในตรงจังหวะนี้นั่นเองกรรมการยิงกับปั้งก็แบบนี้โอเคนี่ก็เป็นแอนิเมชันในการยิงก็ให้ทำการเซตเป็นแอคชั่นแล้วก็ Import มาเหมือนเดิมเลยโอเคตัดไปในการเพิ่มแอนิเมชันนะทุกคนโอเคครับจากนั้นให้ทุกคนไปที่เจ้าตัวโมเดลปืนของเราที่อยู่ใน Starter Pack แล้วก็ทำการเพิ่มพวกแอนิเมชันเข้าไปในนี้นะผมแล้วก็ทำการย้ายเสียงต่างๆซึ่งเสียงนี่ผมก็จะเอาไปเก็บไว้ในเจ้าพวกโมเดลแทนนะผมก็คือเสียงยิงเอาไปเก็บไว้ในลำกล้องนะสำหรับผมเสียงอีคูปกับเสียงตอนใช้ก็เอาไว้ที่คลิปประมาณนี้โอเคมาในส่วนของตรงนี้เลยเราก็จะประกาศถึงแอนิเมชันแล้วก็เสียงมาประกาศตรงนี้กันปึ๊บก็เป็นตัวนี้เป็นแอนิเมชันต่อไปก็เป็น Sound แอนิเมชันก็จะมีอยู่2แอนิเมชันก็คือ Local เป็น Short ก็คือแอนิเมชันตอนยิงเท่ากับ Tune เราเก็บไว้ในTune แหละก็คือ Short Anim แล้วก็ Local เป็น
equiped anim เป็นแค่อนิมก็พอเนาะมันจะยาวเกินequip anim กับ short anim ก็แล้วกับ tune dot เป็น on equip anim โอเคต่อไปซาวก็มี3ซาวนะครับก็คือเสียงตอนยิงปืนแล้วก็เสียงตอนถือกับเสียงตอนเก็บก็ประกาศเสียงตอนยิงก่อนเนาะ short sound เท่ากับเป็น tune ผมเก็บไว้ในโมเดลเนาะถ้าจะไม่ผิด tune model barrel short sound ต่อไปก็local เป็นเสียงequip แล้วกัน equip sound เท่ากับ tune model เหมือนกันแต่อยู่ในคลิปก็เป็นequip on equip sound และอีกอันก็เป็นเสียงตอนเก็บก็เป็นอันนะผม an equip เท่ากับ tune model click เป็น an equip ก็เปลี่ยนชื่อให้มันเข้าใจง่ายด้วยนะผมก็ตัวนี้อาจจะเพิ่มเป็น on ก็ได้ on กับ an เนี่ยก็เหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมทำการเช็คด้วยนะครับเช็คด้วยว่า object มันมีหรือเปล่าปึ๊บอุ้ยปึ๊บแล้วก็อันนี้มาใส่ตรงนี้ชึบเปลี่ยนวอนด้วยเป็น sound ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น animation แล้วก็ลบตัวนี้ออกโอเคเรียบร้อยสำหรับการเพิ่ม animation แล้วก็ sound เข้ามาเราก็จะมาเพิ่มในอีเวนต์เกี่ยวกับทูลคือตรงทูลอีเวนต์แล้วกันอันนี้ก็เป็นทูลเวิร์กแล้วกันเนาะโอเคเรามีทูล equip แล้วเราก็ต้องมี local function สำหรับactive ก็คือตอนกด active tool แล้วกันเนาะ active tool นี่เป็น tool equip ก็เพิ่มอีกอันเป็น tool เพิ่มเป็น on นะ on equip อันนี้เป็น un equip ก็เปลี่ยนชื่อให้มันด้วยปุ๊บเรียบร้อยซึ่งใน active tool เนี่ยเราจะมีการโหลด animation ตอนกดยิงนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าเราต้องผมจะทำให้มันทำการมี debug พร้อมกับเจ้าตัวของ client ด้วยนะผมเพราะว่ามันจะได้มีการทำงานพร้อมๆกันเลยแต่จะเล่น animation เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ client แค่ส่งค่าแต่จะมี debug เหมือนกันแค่นั้นโดยที่ตัวนี้ก็ทำการเพิ่มdebug เข้ามากับ for ไว้จากนั้นเมื่อเข้ามาก็ทำการเช็คกันเลยนะว่า if not debug then ประมาณนี้ก็ให้ทำการหาcharacter ของผู้เล่นก่อนคือ character เท่ากับ tool parent ก็คืออันนี้ที่เราสามารถประกาศเป็น tool parent ก็คือเมื่อผู้เล่นจะ active tool หรือกดใช้ tool ได้ก็คือผู้เล่นก็ต้องถือ tool ไว้อยู่แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็สามารถประกาศ character เท่ากับ tool parent ก็คือผู้เล่นที่ถือ tool อยู่นั่นเองก็เช็คก็ได้ if not character then one character not found ก็ทำการ return เป็นไปในหน้าที่นี้เราจะยังไม่ใส่ debug เป็น true เนาะเราจะมากำหนด debug เป็น true ข้างล่างแทนเมื่อมันเจอผู้เล่นแล้วตัวนี้จะได้ไม่จำเป็นต้องมาreturn true return ค่า debug ในนี้แทนก็คือเมื่อมันเจอมันก็จะลงมาทำเลยก็ให้มัน debug เป็น true ไปเลยนะครับจากนั้นก็ทำการโหลด animation เท่ากับ character เป็น buffer child ก็คือหา humanoid ของผู้เล่นที่ถือทูนั่นเองแล้วก็ animator พร้อมกับทำการโหลด animation เข้าไปใน animator ของ humanoid ที่ถือทูนเป็นshort anim โอเคแล้วก็ if load animation แล้วก็ and ซึ่งเราจะให้มันเล่น animation ยิงกับเสียงยิงเพราะมันเป็นสิ่งที่คู่กันอยู่แล้วนะฮะถูกหรือเปล่าเนี่ยปึ๊บ
อ่ะก็เมื่อเจอถ้าเกิดมีแอนิเมชันที่ถูกโหลดเข้ามาปุ๊บก็ทำการเล่นแอนิเมชันยิงปืนไปนะครับผม จากนั้นก็เราต้องการเวลาให้มันพอดีกับจังหวะที่ผู้เล่นควักปืนขึ้นมายิงนะผมก็ผมลองเอากาไปสักแท็กไว้0.5แล้วกันพอแบบเราไป 0.5 วินาทีแล้วก็ทำการช็อตซาวไปอย่างเงี้ยอ่ะพอเล่นเสร็จปุ๊บก็รออีก 0.5 แล้วกันพอรอ 0.5 ปุ๊บเปลี่ยน debug ให้เป็น false คุณต้องทุกคนต้องใส่โคดาให้มันพร้อมกันด้วยนะ ก็คือเราต้องเปลี่ยนนี่เป็น 0.5 ละให้มันพอดีกับอันนี้ แล้วก่อนจะยิงก็คือเล่นแอนิเมชันอยู่ ก่อนจะยิงฉะนั้นปุ๊บเรา0.5เสียงยิงป้างเสียงยิงก็ต้องมาพร้อมกับเสียงเสียงยิงก็ต้องมาพร้อมกับการยิงปืนออกไปก็คือใส่แท็กไว้ตรงนี้ไป 0.5 ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละเสียงยิงปืนผมอยู่ในบาร์เรลเนาะโอเคเกือบแล้วยังไม่จบนะฮะตัวนี้เสร็จในส่วนของ Active Tool ไปละในส่วนของ Tool Equip กับ Unequip Unequip เราใส่แค่เช็คซาวนะผมว่า if sound if unequip sound then unequip sound แล้วก็ play ไปนะผมก็คือเมื่อผู้เล่นทำการเก็บทูลก็จะ connect กับฟังก์ชันนี้ก็ให้ได้ยินเสียงตอนเก็บทูลนั่นเองตัวนี้อีกนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะก็ทำการก๊อปตัวนี้มาก็ได้ทุกคนตัวนี้แค่จะมีการโหลดแอนิเมชันเฉยๆนะฮะตัวนี้ก็มีแค่โหลดแอนิเมชันนะครับเป็นแอนิเมชันตอนที่เราควักปืนออกมาก็ทำการโหลดแอนิเมชันเป็นon equip หรือเปล่าไม่ใช่ equip anim ฮะก็โหลดพร้อมกับเสียงเป็น sound เป็น equip sound on equip sound ก็เล่นเสียงไปโหลด animation ตรงนี้ไม่ต้องเอาใส่นะครับเพราะตัวนี้จะเป็นเฉพาะตอนถูกแล้วโทษทีมาไปเทสกันทุกคนหวังว่ามันจะได้นะเราต้องรอตัวเกมโหลดสักครู่นะครับมันถึงจะโหลดพวกเสียงแอนิเมชันมาผมจะถือแล้วทุกคนปุ๊บเฮ้ยพอดีไหมชึบถือขึ้นมาปุ๊บโอเคแต่เสียงเก็บไม่มีโอ้โห ก็เรียกแค่ EQ แบบไม่ได้เรียกอย่างอื่นเลยโอ้จบเลยมาลืมเรียกทุกคนก็อันแรกเป็น Active ก่อนเนาะ Active Equip แล้วก็เป็น Unequip ก็คือตอนกดใช้ทูลกดยิง Equip กดทูลขึ้นมาใช้ Unequip เก็บทูลลงไปในกระเป๋าอันแรกก็จะเป็น Active Tool อันนี้ก็เป็น Equip ชื่ออะไรวะ Tool Equip อันนี้ก็เป็นทูลอันเนาะตั้งชื่องงวะ EQ IP อัน Equip จะตั้งให้มันยากทำไมอันนี้ก็เป็นออนไปเลยแบบนี้สิก็แค่นี้โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเรามาดูกันเจ้าปืนของผมว่ามันจะใช้งานหรือเปล่าถือปุ๊บอันนี้คือเสียงเก็บเสียงถือเสียงเก็บเรียบร้อยหมาจะซอมบี้โดนฆ่าแน่ลูกโม่งฆ่ามาดูตอนยิงนะผมดูดิท่านผู้ชมเป็นการยิงแบบตบนั่นเองที่ผมชิปหายแล้ว
ชิบหายแล้วมัวแต่เทสให้ท่านผู้ชมดูลืมเอาฟังก์ชันโอเคท่านผู้ชมผมลืมเพิ่มเจ้าเล็งเชงผมขอเรียกเพิ่มแป๊บหนึ่งโอเคทุกคนผมก็ได้ทำการเพิ่มกลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งผมขออนุญาตปรับกระสุนให้เป็น 0.1นะเพราะว่าผมชอบแบบกระสุนเม็ดเล็กๆมากกว่านะทุกคนโอเคก็น่าจะเสร็จแล้วนะสำหรับเจ้าปืนของเราในคลิปนี้ขอลองอีกครั้งปึ๊บโคตรดังเอ๊ะเมื่อกี้แอนิเมชันมันหลุดไม่ทันนะทุกคนซึ่งทุกคนก็ผมแนะนำว่าค่าเจ้าความเร็วของกระสุนเนี่ยให้ปรับเป็นสัก 1,000น่าจะพอดีนะทุกคนก็แล้วแต่ขึ้นกับประเภทที่ปืนทุกคนทำเลยเนาะแต่ของผมจะเป็น 1,000แล้วทุกคนผมขอปรับแอนิเมชันในการยิงใหม่นะครับผมไม่ชอบการยิงแบบนี้เลยโอเคทุกคนผมได้ไปออกแบบแอนิเมชันในการยิงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอาเชือกแหลกถือใจเย็นใจเย็นลองยิงดูอ๋อผมได้เปลี่ยนแอนิเมชันแล้วนะทุกคนปุ๊บก็จะสังเกตว่าผมเปลี่ยนเจ้า velocity ของความเร็วของกระสุนของผมมันก็จะมีระยะที่ตรงมากขึ้นเห็นปะเมื่อเรายิงออกไปปุ๊บมันก็จะมากขึ้นนะผมก็เป็นระยะที่ผมคิดว่าน่าจะพอดีแล้วนะครับผมก็ลองยิงไปตัวนู้นดูโอเคอันเนี้ยแอนิเมชันของการยิงผมก็ประมาณนี้เลยทุกคนยิงไปนู่นโอเคตัวาใช้ได้นะทุกคนต่อไปผมจะมาสอนสอนการเพิ่มเจ้าพวกเอฟเฟกต์ในการยิงก็คือให้ทุกคนออกแบบเอฟเฟกต์มาผมออกแบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเราจะใช้เอฟเฟกต์เนี่ยไปไว้ในส่วนของไฟพอยต์นะผมปุ๊บนะเวลายิงก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยซึ่งทุกคนก็สามารถไปออกแบบโดยค้นหาในโมเดลแล้วก็พิมพ์เป็นพวกเป็นคิดเป็นอะไร texture เป็น texture pack นะผมซึ่งพวก texture pack นี่ก็จะมีพวก texture อะไรต่างๆให้เรียกใช้เอามาตกแต่งแล้วก็เอามาใส่ใน particle แบบนี้ได้เลยก็คือผมปรับอะไรในนี้หมดเลยนะผมโอเคเมื่อเรามีเจ้า particle แล้วเราก็เอา particle ไปใส่ไว้ในปืนของเรานะครับผมโดยการปิดตรงนี้เป็น enable ก่อนผมยังไม่ให้มันเล่นนะครับปึ๊บผมก็จะเอาเจ้าเอฟเฟกต์พวกนี้ไปใส่ไว้ในปืนของผมที่อยู่ใน starter pack ใส่ในไฟล์ point นะผมต่อมาที่ผมจะใช้ก็อันนี้โอเคหลังจากที่เราได้เพิ่มเจ้า particle emitter effect ในการยิงแล้วก็มาเรียกในโค้ดของเราผมเป็นเจ้าparticle local particle 1ผมจะให้มันเป็นอยู่ในรูปแบบตารางแล้วกันเนาะเป็นlocal particle s particle light แล้วกันเท่ากับเป็นตารางโดยใช้เป็นเป็น p1 เท่ากับ tune handle มันอยู่ในไฟล์แล้วก็เป็นไลท์ชื่ออะไรนะ p ไลท์1โอเคก็จะเก็บไว้ในรูปแบบของตารางนั่นเองปึ๊บปึ๊บใส่คอมมาด้วยนะครับผมโอเคเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ไปใส่ให้มันเล่นตอนที่มันมีการยิงออกมาก็คือในฟังก์ชัน active ตัวนี้นั่นเองก็จะทำการเล่นตัวนี้ก็คือไป particle ก็จะทำการลูปลงคนคือผมจะใช้การ loop for ในการเล่นนั่นเองก็คือ for particle in เป็น pair นะผมก็
ก็คือในเจ้าparticle light เมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นมาเราทำการดู if particle and particle is pa particle emitter ก็เป็นให้ particle emit เป็นการเล่นเหมือนเดิมการเล่นแบบเฉียบพลันเองก็เป็นการเล่นแอนิเมชันเช็คทำสร้างตัวแปรนำไปวนลูปในตารางที่เราเก็บเจ้า particle เอาไว้เช็คถ้าเกิดว่า particle เนี่ยมันมีอยู่ในตารางแล้วก็เป็น particle emitter ให้ทำการเล่นเอฟเฟกต์เราไปเทสดูกันทุกคนว่ามันได้หรือเปล่าปึ๊บทุกคนจะสังเกตเอฟเฟกต์นะผมโอเคตัวนี้เอฟเฟกต์ก็ได้เล่นไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมทุกคนสังเกตเอฟเฟกต์ตอนยิงโอเคต่อไปผมก็จะเพิ่มเลือดกับเสียงเลือดเข้าไปเมื่อเรายิงไปโดนตัวของพวกฮูแมนอยด์แล้วกันเนาะโอเคครับก็สำหรับ EP 1 ในการทำปืนพิสตอลโดยใช้ระบบ Raycast ในส่วนของ EP 1 ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมไว้ในส่วนของ EP 2 ก็จะมาสอนของการเพิ่ม Particle เลือดแล้วก็เสียงของเลือดเวลาที่เรายิงไปโดนฮิวแมนอยด์นั่นเองซึ่งก็ต้องขอจบ EP 1 ไปเท่านี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างในภายนอกนะผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะผมในการทำปืนในระบบของ Raycast นะผมใน EP 1 นี้ซึ่งก็เป็น EP ที่ยาวมากๆเลยนะครับผมซึ่งใน EP 2 ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วในการจบของส่วนของปืนพกในระบบ Raycast นั่นเองซึ่งก็รอชมคลิป EP 2 ได้เลยครับผมก็สำหรับ EP 1 วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมกดบายบายไว้เจอกัน EP 2 ครับทุกคน